ก็ถึงฤดูกาลที่เราจะทำการแต่งกิ่งมะม่วงเนาะมาฟังเสียงนกเขาฟังเสียงกาสัญชาติกามันก็บอกร้องว่ากากานะครับ ไม่ได้พูดกันแหนใครนะชาวสวนมะม่วงปลูกมะม่วงก็สิ่งที่ตามมาก็คือมีเห็ดมะม่วงนี่ไงเราก็จะเก็บไปทำอาหารแบบบ้านๆเนาะไม่ใช่ว่าจะกินแต่ลูกมะม่วงเราก็กินเห็ดด้วยเขาเรียกว่าเห็ดมะม่วงอ่อนๆเลยแหละเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็อ่อนเนี่ยเอาไปทำอาหารกลางวันเพราะว่ามันใกล้เวลาเที่ยงแล้วแหละยังไงโอ้โห